มีความเข้าใจคลาดเคลื่อนนะครับในสมัยอยุธยาเนี่ยได้สั่งหมวกชนิดนี้เป็นหมวกสักหลาดนะครับในยุคของพระเจ้าตากสินเนี่ยท่านทรงหมวกสักหลาดสีดำนะครับเป็นสั่งมาจากทางยุโรปเนาะเพราะนั้นสักหลาดเนี่ยมันสามารถงอได้ลอยลมได้นะครับแล้วก็จะมีผ้าคาดตรงที่คางเนี่ยจะเห็นได้ว่าอนุสาวรีย์เนี่ยจะทำหมวกชนิดนี้คล้ายๆกันแล้วก็เป็นทรงชลูขึ้นไปนะครับเราเรียกหมวกชนิดนี้ว่าหมวกอะไรใครรู้ไหมมีใครมีความรู้ไหมมีใครรู้ไหมเดี๋ยวลุงค่อยมาเล่าเรื่องนี้นะครับปรากฏว่าตอนอยุธยาเนี่ยเขาว่าเนาะสั่งมาทั้งหมด30 ใบนะครับก็มีหมวกที่เหลืออยู่บ้างพระเจ้าตากสินก็เอามาทรงสวมนะครับทำเป็นแม่ทัพในกองนะครับแล้วก็จะมีลายข้างๆเนี่ยเป็นลายเฉลียวหกเนาะแล้วก็มีขนบางคนก็ว่าเป็นขนไก่นกเผือกบางคนว่าเป็นนกกูแกอะไรเงี้ยเป็นเผือกเพราะนั้นเป็นสิ่งมีค่าหายากแล้วก็ทำเป็นสัญลักษณ์นะครับไอ้ตัวเนี้ยนอกจากงดงามแล้วก็บ่งบอกถึงฐานะแล้วเนี่ยไอ้ตัวนี้มันเป็นตัวที่สำหรับให้ลูกน้องคอยมองครับว่าผู้นำที่อยู่บนม้าหันหน้าไปทางไหนไอ้ขนนกเนี่ยมันจะคอยสะบัดมันจะเห็นได้ชัดว่าจะมุ่งไปทางไหนนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือสัญลักษณ์ที่เป็นโค้ดนะเหมือนการทำโค้ดมือในปัจจุบันหรือโค้ดที่เป็นแสงเป็นรหัสมอสอย่างเงี้ยเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้คือความคิดที่ฉลาดมากปรากฏว่านอกจากหมวกสักหลาดแล้วก็จะมีแผ่นบุเป็นทองคำนะครับเป็นอลูมิเนียมบางคนก็ว่าเป็นจืนนี่คืออลูมิเนียมเนาะชนิดหนึ่งแล้วก็ปิดทองคำประดับด้วยเพชรพลอยนะครับข้างบนทำเป็นยอดปลายแหลมตรงกลางเนี่ยเป็นวงเป็นดวงเนี่ยก็คือลายมันดาราเห็นไหมปรากฏว่าที่พระศของพระองค์เนี่ยจะมีแถบผ้านะครับเขาว่ามี2 เวอร์ชันเหมือนกันผ้าที่เป็นผ้าจริงๆนะครับสำหรับปิดเป็นยศเนี่ยถ้ากางออกมาเนี่ยมันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วก็มีมุมหยักเข้าไปมีแถบ2 แถบนะครับเขาว่าสั่งแถบเนี้ยเป็นกระดาษปิดทองมาจากเมืองจีนสมัยก่อนการปิดทองคงยากมากแล้วก็ทาด้วยแป้งเปียกสมัยก่อนเนาะแล้วก็ติดเครื่องทรงบางคนก็ว่าไอ้ตัวเนี้ยนะครับที่มันเป็นขอบหนาเนี่ยมันไม่ใช่ผ้าอาจจะมี2 เวอร์ชันก็ได้เขาเชื่อว่าเป็นหนังแรดสั่งมาจากอินเดียซึ่งหนังแรดมันแข็งไหมแข็งมากฟันไม่เข้าอย่างนี้เป็นต้นเพราะนั้นจะเห็นได้ว่าพระเจ้าตากสินทรงถือดาบใหญ่ไหมใหญ่มากเลยเพราะนั้นวิธีการคิดของทางงานศิลปะแล้วก็สอดคล้องกับเรื่องยุทโธปกรณ์ในการรบโบราณนะครับดาบอันนั้นด้ามจะต้องยาวปิดข้อศอกเลยทันทีที่ยกขึ้นไปเป็นไงต่อสู้เวลาถูกฟันก็จะถูกที่ด้ามของมันซะก่อนอย่างนี้เป็นต้นเหมือนกับเครื่องรบสมัยก่อนนะที่เป็นไม้เนาะเพราะนั้นถ้าจะมีเครื่องทรงอีกตอนที่ขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์นะครับก็จะมีแถบตะกรุดแล้วก็จะมีลูกกลมๆเนาะเหมือนลูกประคำนะครับอันนั้นไม่ใช่ลูกประคำเนาะอันนั้นเป็นเขาเรียกสร้อยฟองมุกมันเป็นทองคำครับเป็นเชื่อว่าเป็นเครื่องรางของพระมหากษัตริย์แล้วก็จะมีลูกน้ำเต้าเล็กๆห้อยปิดตรงท้ายนะครับก็จะเป็นพวกเชือกเครื่องรางที่โบราณก็เชื่อเหมือนกันก็คือมีพระปลุกเสกเพราะนั้นการที่ห้อยพระโบราณเนี่ยเขาไม่ได้ห้อยกันทุกวันนะเวลาเราจะออกรบเราถึงจะไปเบิกพระเนี่ยมาจากวัดพระก็จะทำพิธีให้ศีลให้พรแล้วก็เอาพระติดตัวไปเพื่อเป็นมิ่งขวัญกับเรานะครับเพราะนั้นคนไทยในยุคโบราณตั้ง700 ปีที่แล้วเนี่ย1,000 ปีที่แล้วก็ยังนับถือศาสนาพุทธเนาะก็จะเชื่อเรื่องการได้รับสิ่งมงคลติดตัวไว้เพราะนั้นอันนี้มันเป็นเหมือนกับเรียกอะไรการตอกบัตรเนาะการตอกบัตรเช่นคุณไปลบกี่คนมีพระ100 ชิ้นเพราะนั้นคนไปลบก็คือ100 คนนะครับกลับมาคืนได้90แสดงว่าตายไป10อย่างนี้เป็นต้นเพราะนั้นวิธีการคิดเนี่ยมันแยบยลมากนะครับคราวนี้พระเจ้าตากสินตอนที่มีการหลังจากที่สถาปนาเป็นเมืองธนบุรีแล้วเนี่ยก็มีพื้นดินสุดท้ายนะครับอยู่ที่เขตวงเวียนใหญ่ปัจจุบันก่อตั้งเป็นมหาวิทยาลัยอะไรมีใครรู้บ้างนั่นเป็นดินพื้นสุดท้ายนะครับเป็นพระเจ้าตากสินเพราะนั้นวงเวียนใหญ่จึงมีความสำคัญต่อพระเจ้าตากสินมากเนื่องจากว่าเดิมโบราณนะครับเมืองธนบุรีเป็นแค่เมืองเกาะเล็กๆนะครับที่สำหรับเก็บภาษีอากรส่งเข้าอยุธยาเพราะนั้น
เรือที่สินค้ามาจากจีนจากทางยุโรปโปรตุเกสอะไรเนี้ยผ่านตรงนี้ก็จะมีการเก็บค่าภาษีนะครับค่าภาษีมีมานานแล้วปรากฏว่าพระเจ้าตากสินก็รู้เรื่องนี้นะครับเอาเมืองหน้าด่านเนี้ยเป็นด่านชัยเลยเรียกว่าศรีมหาสมุทรเพราะนั้นจึงชื่อเมืองว่าธนบุรีก็คือเราเรียกว่าธนบุรีแม้กระทั่งเราเรียกพระองค์ว่าพระเจ้าตากสินจริงๆพระนามท่านคือพระเจ้ากรุงธนบุรีเห็นไหมความยิ่งใหญ่มันต่างกันปรากฏว่าทำไมเราเรียกว่าสินเนื่องจากว่าเดิมทีเดียวท่านเป็นคนจีนเดิมทีเดียวคนจีนก็ตั้งชื่อบุตรชายว่าเซินเซินซินเป็นคนจีนแต้จิ๋วนะครับเพราะนั้นในยุคนั้นเองก็เลยมีการค้าขายระหว่างคนไทยกับคนจีนมากที่สุดพระเจ้าตากสินได้นำอิมพอร์ตคนจีนมาจากเมืองจีนเลยเนาะตอนนั้นเข้ามาจำนวนเป็นแสนคนนะเนื่องจากว่าเป็นเชื้อสายเดียวกันแล้วจำได้ไหมคราวที่แล้วลุงเล่าเรื่องสยามประเทศเป็นที่เดียวในโลกที่กลืนคนจีนเป็นคนสยามโดยที่แบ่งกันไม่ออกเลยแม้กระทั่งปัจจุบันเราก็ไม่รู้ว่าคนจีนมีมากกว่าคนพื้นถิ่นไหมนะครับโดยเฉพาะช่วงรัชกาลที่5มีคนจีนเข้ามาถึง 250,000 คนนะครับเพราะนั้น2 ล้านเนาะ2 ล้านเข้ามาเยอะมากเลยนะครับแล้วก็กระจายไปอยู่ทั่วทุกแผ่นดินในสยามประเทศเลยนะครับเนื่องจากว่าคนจีนเขาถูกขังในที่อยู่การทำมาหากินลำบากแต่ว่าคนสยามประเทศยุคนั้นทำไมต้อนรับขับสู้ดีแม้กระทั่งครั้งหนึ่งที่เราเรียกว่าแซปเปอร์เนาะแซปเปอร์คือเขาย่อมาจากสายลับเนาะ SAP เนี่ย SAP เนี่ยคือคนญี่ปุ่นที่หลงเข้ามาอยู่ในเมืองไทยตอนนั้นคนไทยก็ยังคิดว่าตลกอ่ะคนญี่ปุ่นมาพายเรือขายก๋วยเตี๋ยวขายอาหารเล็กๆขายผักพายในริมแม่น้ำนะครับอยู่รอบบางกอกเลยอยู่รอบอยุธยาเลยตอนนั้นคนไทยหัวเราะหมดเลยโอ้คนญี่ปุ่นน่าสงสารปรากฏว่าคนไทยก็ให้ข้อมูลต่างๆพวกนี้ส่วนใหญ่เป็นวิศวกรครับเป็นคนเรียนศิลปะเป็นนักทำแผนที่เห็นไหมเขาแค่พายเรือเขารู้เลยระยะห่างพายไปกี่นาทีพายไปกี่โค้งเขาทำแผนที่อากาศเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ล่างใส่กระดาษนะครับทำให้เกิดการบุกมาเข้ามาสยามประเทศในสงครามโลกครั้งที่2เมืองใหญ่ๆก็คือกาญจนบุรีเพราะนั้นพวกนี้เป็นนักสำรวจหมดเลยนะบางคนเห็นหาบของขายนะครับไปหัวเราะเขาว่าโอ้คนญี่ปุ่นลำบากจริงๆเขาเป็นวิศวกรบางคนเป็นนายแพทย์ด้วยซ้ำเนาะบางคนก็เป็นนักทำแผนที่นะครับเพราะนั้นประเทศไทยปัจจุบันก็จะมีวิชาเรียกว่าแผนที่ทหารนะครับซึ่งแผนที่ประเทศไทยที่คนใช้เป็นมาตรฐานทั่วประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกจะต้องถูกการันตีโดยกรมแผนที่ทหารเท่านั้นไม่ใช่ว่าอยู่ๆคุณจะไปทำแผนที่สำรวจขึ้นมาเองแล้วรับรองตัวเองไม่ได้นะเพราะนั้นแผนที่ทหารคือแผนที่ที่เขาเชื่อว่าถูกต้องที่สุดนะครับคราวนี้ย้อนกลับมาพระเจ้าตากสินนะครับตอนนั้นพระเจ้าตากสินเนี่ยก็อยู่ในพระมหากษัตริย์ในชื่อว่ารามาธิบดีท่านก็ตั้งตัวเองว่าเป็นพระรามาธิบดีที่4รามาก็มาจากคำว่าพระรามนั่นเองนะครับคราวนี้ท่านใช้คนเท่าไหร่นะเมื่อกี้ย้อนกลับไปตีเมืองจันทร์500 คนนะครับแล้วก็มาตั้งกองทัพที่ธนบุรีในวันที่4 ตุลานะครับสถาปนากรุงธนบุรีก่อตั้งในวันที่28 ธันวานะครับปี 2310 ปรากฏว่าพระองค์อยู่ในกรุงธนบุรีได้แค่ประมาณ15 ปีจริงๆแล้ว14 ปีกับอีกประมาณลุงจำไม่แน่ไม่นอนนะว่า7 เดือนหรือเปล่าเนาะมันไม่ได้15 ปีเป๊ะนะครับแต่ที่น่ามหัศจรรย์คือ1กรุงธนบุรีเป็นเมืองที่เจริญรวดเร็วมากเลยทั้งตอนนั้นทำไมพม่าบุกอยุธยาแตกยับเลยนะบ้านเมืองเสียหายมากนะครับพระเจ้ากรุงธนก็คือสมเด็จพระเจ้าตากสินก็มีวิธีการคิดก็คือไปเอาก้อนอิฐนะครับจากอยุธยาให้แกะส่วนที่ใช้ได้ออกมาใส่เกวียนมาบรรทุกเพื่อจะมาสร้างที่กรุงธนบุรีปรากฏว่าระหว่างทางเนี่ยมันทำไมสมัยก่อนยังไม่มียางรถยนต์เนาะถนนก็ไม่เรียบร้อยยังไม่มีการตัดถนนจะเป็นห้วยหนองคลองบึงที่ไม่เรียบบ้างปรากฏไอ้คนที่ขนนะครับ
มันก็เบื่อมันก็ทิ้งไปบ้างอะไรไปบ้างเนาะทำให้การขนย้ายอิฐจากอยุธยามาธนบุรีลำบากมากปรากฏว่าพระเจ้าตากสินก็รู้ว่าไอ้ก้อนอิฐเนี้ยมันมีคนสร้างขึ้นมานะครับเราเรียกอิฐนี้ว่าอะไรนะสีแดงๆสำหรับคนกรุงเทพว่าอิฐมอญเดิมทีเดียวมันไม่มีชื่อนะมันมาจากคนมอญมันเผาไอ้ก้อนเนี้ยทางเหนือเรียกว่าดินจีเนาะก็คือการเผาเนี่ยคนทางเหนือไม่เรียกอิฐนั่นคืออิฐในภาษาภาคเหนือก็คือความเหนื่อยยากลำบากเพราะนั้นจึงเป็นอิฐมอญนี่เราได้ยินหรือยังอิฐมอญมีวิธีการคิดเพราะนั้นพระเจ้ากรุงธนก็เลยให้คนมอญนะครับมาเผาก้อนอิฐสร้างเมืองใหม่นะครับใช้เวลาแค่15 ปีคราวนี้เรื่องที่พระเจ้าตากสินทรงโบยพระเนื่องจากว่าท่านคงเผลอนะครับเนื่องจากว่าท่านเป็นคนที่ศึกษาธรรมะคราวนี้ในอยุธยามันถูกเผาไปแล้วเนี่ยเรื่องตำรับตำราเกี่ยวกับศาสนามันก็คงล่อยหลอไปปรากฏว่าพระบางองค์ท่องคาถาท่องบทสวดไม่ได้ท่านก็คงแบบเป็นพระผู้ใหญ่ขนาดนี้แล้วท่องไม่ได้ทุกบทก็คงอาจจะมีการลงโทษบ้างทำให้มีคำว่าพระวิปลาสนะครับคราวนี้คุยถึงเรื่องทหารองครักษ์ของพระเจ้าตากสินท่านมีทหารคู่ใจเราจะเห็นได้ว่าการสร้างอนุสาวรีย์นะครับเดี๋ยวลุงค่อยมาเล่าเรื่องวงเวียนใหญ่เนาะมันจะมีบางแห่งที่เป็นท่านทรงม้าแล้วก็กระโดดนะครับอาจารย์ที่เก่งๆในยุคนี้ปั้นพระเจ้าตากสินกับพระนเรศวรมากที่สุดลุงน่าจะชื่อพลาดอนมั้งเนาะปัจจุบันก็เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่สำหรับกรมศิลปากรนะครับวันหนึ่งถ้ามีโอกาสลุงก็จะไปทำ YouTube ในที่ต่างๆเช่นสำนักราชวังสำนักพราหมณ์ต่างๆแล้วก็ไปดูเรื่องการทำเครื่องสูงเกี่ยวกับแผ่นดินนะครับเพราะนั้นคนทำงานศิลปะเนี่ยลุงอยากให้นอกจากหากินที่ดำรงชีพได้แล้วเนี่ยอยากให้ทุกคนลองคิดสร้างผลงานฝากไว้ในแผ่นดินนะครับทำให้เป็นวัฒนธรรมเป็นสิ่งก่อสร้างเป็นความภูมิใจสำหรับเราและครอบครัวเพราะนั้นหลายคนก็จะมีผลงานต่างๆโชว์ไว้บนแผ่นดินนะครับคราวนี้เมื่อกี้เล่าถึงทหารองครักษ์4 คนนะครับเหมือนทหารองครักษ์ที่ประจำขาของช้างเหมือนกันปรากฏว่าในช่วงพระเจ้าตากสินท่านก็ไม่ได้ทรงช้างไปรบกับพม่าเนาะท่านทรงม้านะครับเดี๋ยวลุงจะมาเล่าชื่อม้าตัวนี้นะครับแล้วทำไมม้าถึงยืนตรงปรากฏว่าสัตว์ทุกชนิดบนโลกเวลายืนเนี่ยมันจะไม่ยืนขาหน้าตรงอย่างนี้นะครับมันจะยืนเอียงกันไปข้างหนึ่งข้างหลังก็เพ่ไปอีกข้างหนึ่งเพื่อให้ยืนได้เพราะนั้นช้างเหมือนกันยีราฟเหมือนกันแรดเหมือนกันจะไม่ยืนตรงเป๊ะนะครับมันจะต้องยืนขาเอียงไปนิดนึงแม้กระทั่งหมาเวลาวิ่งขาหน้ากับขาหลังก็ต้องสัมพันธ์กันเอียงนะแต่หน้ามันตรงแมวเหมือนกันเพื่อให้ขามันไม่พันกันนะครับปรากฏว่ามีทหารองครักษ์4 คนนะครับซึ่งดูแลพระเจ้าตากสินเป็นทหารปัจจุบันเราเรียกทหารเหล่านี้ว่าทหารราบนะครับก็คือทำงานอยู่บนพื้นนะครับ1ก็มีหลวงพิชัยอาสานะครับคือใครได้ยินบ้างเคยได้ยินไหมพระยาพิชัยดาบหักนะครับก็คือหลวงพิชัยอาสาคนที่2คือพระยาเชียงเงินนะครับหรือพระยาท้ายน้ำเดิมทีเดียวเนี่ยเขาอยู่เมืองเชียงเงินนะครับคนที่3คือหลวงพรหมเสนาคือเจ้าพระยานครสวรรค์นะครับมาจากที่ต่างๆเลยนะมาอารักขาพระเจ้าตากสินนะครับคนสุดท้ายคือเจ้าพระยาจักรีเจ้าพระยาจักรีคำว่าพระเจ้าพระยาจักรีนะครับมันเป็นตำแหน่งนะเพราะนั้นอาจจะมีหลายคนก็ได้ไม่ใช่พระยาจักรีที่มาเป็นรัชกาลที่1นะอันนี้คนละคนนะครับตอนนั้นเจ้าพระยาจักรีเนี่ยชื่อว่าหมุดแล้วก็เป็นนายทหารคนแรกนะครับที่เป็นอิสลามแต่มาสวามิภักดิ์เพราะนั้นเจนได้ว่าอิสลามเนี่ยมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตั้งแต่สมัยศรีวิชัยแล้วนะตามตำนานเนาะมันจะมีไล่กันมาเรื่อยๆเลยครับปรากฏว่า4 คนเนี่ยเป็นทหารที่ซื่อสัตย์เป็นที่มาของคำว่าชาตินี้มีนายเดียวหลังจากที่พระเจ้าตากสินปกครองกรุงธนบุรีได้14 ปีกว่าๆเนี่ยคือตีสัก15 ปีเนี่ย
ก็ถูกปราบดาพิเศษก็คือเปลี่ยนราชวงศ์นะครับทหาร4